มันจะมาเที่ยวหนูจะสีอีกแล้วไอแม็กชีวิตอะไรไม่รู้เป็นดูอะไรกว่ากูต้องการรู้สังสีอีกไอ้ไม่น่าเปลี่ยนเลยไหนว่าโดมิเนเตอร์เขาอยู่ถูกเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่ละนี่มันโอ้ยเฮ้ยเชี่ยกูชอบดีไซน์เท่ชิบหายตายแล้วกูดีไซน์เป็นโคตรเท่ไปแล้วกูทำเลยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนโอ้โหมึงดูคนกูจะไปมองเห็นไหมเนี่ยว่ากูอยู่ไหนเนี่ยช่างมันกันไม่ต้องดูจากฟ้ากันดูจากฟ้าก็ได้วะกูชอบทีวีเนี่ยมันเท่มันก็เท่สุดหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าดูดีรายละเอียดเยอะกว่าทีวีนี่ทีวีสองอีกโอ้ยลิ้นกูพันโอ้ยแหลกนั่งแบบรายละเอียดเยอะเกินเฮ้ยไอ้ดอมเกือบแล้วเกือบชนมันข้ามน้ำได้อีกโอ้แหลกชิบหายเลยแหลกวิ่งแบบลื่นๆมากเลยใช่ไหมเนี่ยไวไฟกูจ่ายเนี่ยไม่เน้นไวไฟกูจ่ายทุกปีไอ้เชี่ยไม่บอกว่ามันตรงนี้มันมาทางใดมันมาทางไหนโอเคจะไปดักหน้ามันเอกกับฟ้าพายุฟ้าเตะเล่นไปบ้างไอ้เหี้ยมันไม่มาทางกูไอ้เหี้ยโทรดูแล้วกูทำไมดูไม่ละไปเด็กมึงดูดิหนัก10 ตันไอ้ตรงนี้ตกเหม็นละไม่เอาไม่เสียงดีกว่าไปท่าที่อื่นดีกว่าตรงนี้สุดมากแม่งวันที่6จะไปเที่ยวโอ้กูแล้วอยู่นี้ไม่ต้องมาสนใจน้องถูกโอเคเป็นไหนวะเป็นไหนเฮ้ยจุดนี้มันคือป่าเป็นทิพย์วัดทิพย์อยู่ไม่ใช่ป่ะกูไม่รู้มึงดูโทรศัพท์สิควาย
ไม่มีคำเตือนมันมีตรงไหนบ้างวะกูดูก่อนดิอุณหภูมิ18 องศาจุดน้ำค้าง63เพจฮะชื่ออะไรวะแล้วกูไปไหนแล้วเนี่ยไปกลับดีกว่ารถวันนี้โอ้ยแหลกเฮ้ยแหลกไอ้คว้าตามที่นี่ไปเถอะเว้ยมันไม่มีตัวโดไปลูกดีไซน์ต้องเท่ดีไซน์มันโคตรเท่ถูกทิ้งได้ไงวะเท่ชิบหายล้อก็ยาวไม่ใช่ล้อสิเนี่ยช่างมันที่ถือว่าเท่แล้วกันที่ก็เท่วีหนึ่งลองทำเลยมันแบบดำๆนิดนึงอะไรละเอียดเลยชิบหายเลยอีกทีไว้เยอะกลับบ้านเชียวไปที่ไหนเฮ้ยนี่มันเทียร์สองจากจริงคือจะตอนไม่ไหวควายไม่ใช่เลยแม่งกูเป็นอะไรพายุแล้วแม่งมันจะรอดมาได้อะคิดดูดิแม่งสู้ชีวิตจับสารคดีอ่ะคุณรู้ไหมแม่งจากพวกมันสู้ชีวิตจับโอ้ยแรกมากไปด้วยตัวแรกชิบหายเล่นสักทีเห็นฝนแรงตรงไหนดูดิจะมาตรงนี้เหรอไม่เห็นเลยนะโถยังไม่ดูดีกว่านู่นไปดูไปลูกได้ลาบอยู่แล้วไม่เห็นพายุไอ้เหี้ยไม่ปิวอ่ะคือtornado warning for Midfield County, North Central indicated a tornado on the ground near Haven, moving northeast at 30 miles per hour. This tornadic thunderstorm will be near Haven, Ashdown, This is a very dangerous storm. For your protection, seek shelter in a strong building. The safest place to be during a tornado is in a basement. Get under a workbench or other piece of sturdy furniture. If no basement is available, seek shelter on the first floor of the building in an interior hallway room such as a closet. Use blankets or clothes to cover your body and always stay away from windows. If in a mobile home or vehicle, evacuate them and get inside a substantial shelter. If no shelter is available, lie flat in a twist ditch or on a low spot and cover your head with your hands.
ฝั่งนี้มันตรงนี้เลยโอ้ยแหลกเลยไม่ iPad 4 ปีสัตว์แต่ตัวไปอย่างนี้เลยได้ปะไอ้เชี่ยได้ไงรีบThe National Weather Service page has issued a tornado warning for Ventura County, north central Ecuador. National Weather Service Doppler radar indicated a tornado on the ground near Hague. Winds to 30 miles per hour. This tornadic thunderstorm will be near Hague, Ashtown, Redfield, Green Lake. This is a very dangerous storm. For your protection, seek shelter in a strong building. The safest place to be during a tornado is in a basement. Get under a workbench or other piece of sturdy furniture. If no basement is available, seek shelter on the lowest floor of the building in an interior hallway or room such as a closet. Use blankets or pillows to cover your body and always stay away from windows. If in a mobile home or vehicle, evacuate them and get inside. Extending shelter. If no shelter is available, lie flat in a nearest ditch or other low spot and cover your head with your hands. ผู้ชมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับบ๊ายบายเป็น